เคครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับพี่นายครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่นายนะครับอยู่ที่บ้านสัตแกอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ครับพี่ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ท้องนาไร่สีทองสุขครับพี่ไร่สีทองสุขครับพิกัดบ้านสัตแกตำบลบุกสังอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับที่นี่เท่าที่ดูก็สวยงามมากนะครับสิ่งแวดล้อมโดยรอบมันจะมีทุ่งนาถ้าเกิดมองข้างบนลงมาข้างล่างมันจะเห็นเป็นภาพรวมไงบ้างพี่มันมีนามีไร่มีสวนอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับที่นี่จะแบ่งเป็นที่คือใช้โคกหนองนาโมเดลเป็นรูปแบบครับคือมีโคกมีหนองมีนาครับแล้วก็มีป่าไม้มีพืชผักต่างๆครับที่เป็นบ่อเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้ครับผสมผสานครับเป็นลักษณะเกษตรผสมผสานครับเป็นลักษณะเกษตรผสมผสานครับพี่แล้วก็ตอนนี้พัฒนาตรงนี้มากี่ปีแล้วพี่เริ่มขุดปี60ครับปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้วครับพี่ครับ3แล้วครับแต่เท่าที่ทราบนี่พี่มีเป็นงานประจำอยู่แล้วทำไมถึงมาเริ่มมาทำเกษตรเพิ่มเติมตรงนี้พี่คืองานเกษตรเป็นงานที่เราผูกพันมาแต่เด็กเพราะเราเกิดมาเป็นครอบครัวทำเกษตรครับเป็นลูกชาวนาครับเป็นลูกชาวนาเป็นบรรพบุรุษเป็นชาวนาครับพี่เห็นทุ่งนาก็มีความสุขครับก็ทำควบคู่ตั้งแต่สมัยเริ่มทำงานประจำนะครับก็ทำเกษตรควบคู่ไม่ได้ทิ้งครับทำตั้งแต่เด็กก็ทำต่อมาเรื่อยๆครับจนปัจจุบันนี้ครับโอเคครับพี่เดี๋ยววันนี้พี่นายจะพาไปดูอะไรบ้างครับวันนี้ก็จะมีดูการบริหารจัดการเรื่องน้ำครับเรื่องการจัดการแก้ปัญหาภัยแล้งครับซึ่งถือว่าผมทำสำเร็จแล้วครับเรื่องแก้ภัยแล้งครับโอเคดีเลยครับเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องคุยกันยาวพอสมควรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงตามผมมาเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดบริเวณหน้าไร่สีทองสุขที่พี่นายอยู่แล้วก็ข้างหน้าพี่นายจะเป็นขุดบ่ออย่างนี้ใช่ไหมพี่ครับเป็นขุดบ่อครับเป็นลักษณะขุดบ่อเก็บน้ำครับเก็บน้ำครับเก็บน้ำใช้ในการเกษตรครับพี่แบ่งยังไงพี่ขุดข้างหน้าหรือขุดรอบเลยหรือไงพี่ตรงนี้ขุดเป็นมีด้านหน้าและด้านท้ายครับแล้วก็มีคลองไส้ไก่รอบอีกคลองหนึ่งครับมีคลองไส้ไก่รอบด้วยครับรอบด้านนี้ครับรอบด้านเดียวครับเพื่อจะกระจายความชื้นจากด้านที่ว่าที่สูงลงสู่ที่ต่ำครับของคลองไส้ไก่ครับแล้วองค์ความรู้เหล่านี้พี่ไปเรียนรู้มาจากไหนพี่เรื่องของการทำพวกนี้คือเราอยู่กับเกษตรมาตลอดครับก็อยู่กับเกษตรมาตั้งแต่เด็กครับมาเรารู้ปัญหาว่าการเกษตรเนี่ยจุดสำคัญที่สุดคือต้องมีน้ำครับแล้วเราก็ศึกษาจากผู้รู้ครับตัวใหญ่ก็จะเป็นจากศาสตร์พระราชาครับศึกษาจากอาจารย์ยักษ์อะไรพวกนี้ฮะดูใน YouTube ในอะไรฮะแต่ไม่เคยเจอท่านนะครับส่วนใหญ่ก็ดูในคลิปใน YouTube หรือในอะไรฮะแล้วก็นำมาศึกษาแล้วมาพัฒนาครับประยุกต์ใช้ครับประยุกต์ใช้ครับให้เข้ากับพื้นที่เราเงี้ยฮะพื้นที่ของพี่ทั้งหมดกี่ไร่พี่แปลงนี้38ไร่ครับ38ไร่แล้วก็รวมของแปลงน้องสาวอีก27ไร่ของน้องๆฮะจัดรวมในองค์รวมนี่65ไร่ครับ65ไร่ครับ38ไร่ของพี่นายเนี่ยขุดบ่อถ้าประมาณถ้ากี่เปอร์เซ็นต์ของที่ถ้าคำนวณแล้วประมาณขุดบ่อจริงขุดบ่อก็ประมาณทักเกือบ30%แหละครับสัก20%ได้เกือบ30% 25%ได้ครับไม่ถึง30หรอกครับจะอาศัยขุดแล้วลึกครับขุดแล้วลึกครับอย่างบ่อนี้4เมตร5เมตรบ่อที่ลึกสุดก็บ่อประมาณ3ไร่เนี่ยขุดไป7เมตรครับขุด2ชั้นครับน้ำคนแรงไหมพี่คือว่าสอบผ่านแล้วครับแรงสุดมาขุดครั้งแรกปี60เนี่ยน้ำมาครับน้ำจะมาต้นปีครับประมาณปลายเมษาต้นพฤษภาน้ำหลากครับแล้วก็แล้งยาวจากนั้นมาก็แล้งยาวมาจน60 61และ62ครับครับแล้วก็พ้นแล้งมาแล้วผ่านคือพิสูจน์แล้วก็คือผ่าน62ได้ก็คือว่าสุดๆแล้วครับผ่านมาได้ก็นาได้ข้าวครับได้ข้าวทำนาได้อันนี้คือเป็นบ่อที่ลึกสุดใช่ไหมพี่อันนี้ไม่ใช่ลึกสุดอันนี้5เมตรครับบ่อลึกสุดบ่อด้านท้ายบ่อ3ไร่นะลึก7เมตรครับ7เมตรก็เก็บน้ำลึกได้ประมาณสัก8เมตรได้ครับเพราะว่าขุดในที่ลุ่มครับที่ต่ำสุดก็ใช้หลักว่าตรงไหนจุดต่ำสุดทำเป็นบ่อครับจุดต่ำสุดทำเป็นบ่อครับทีนี้เท่าที่เห็นเนี่ยพี่จะมีปลูกเวลาจะคันบ่อพี่ขุดตรงนั้นเป็นหนองขึ้นมาเป็นโคกครับพี่แล้วก็พี่ก็จะมีการปลูกไม้ซ้ายขวาพี่มีวิธีการเลือกไม้ยังไงพี่ว่าจะเอาปลูกต้นไม้แบบไหนอะไรบ้างคือเลือกไม้ก็มีไม้ระดับสูงระดับกลางระดับต่ำอะไรพวกนี้ฮะหลายสายพันธุ์อย่างพวกยางนาที่เป็นไม้สูงเนี่ยชอบน้ำที่จะปลูกติดชิดริมน้ำครับริมน้ำก็มีปลูกเสริมครับชิดริมน้ำชอบความชื้นชอบน้ำสูงขึ้นมาจะพวกไม้แดงไม้พยุงฮะไม้แดงไม้พยุงครับปลูกขึ้นมาครับเท่าที่ผมเคยไปชมหลายๆสวนเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่ายางนามันทนแรงได้สุดท้ายไปปลูกที่สูงมันไม่ทนพี่ไม่ทนครับไม่ทนครับมันตายเฉยเลยครับนะต้องรอชิดน้ำจะโตเร็วครับพี่ลงไปชิดน้ำแต่เห็นจะสองมีแถวแรกก่อนใช่ไหมพี่แล้วมีแถว2ด้วยเนี่ยนี่เราปลูกเสริมใช่ไหมพี่ปลูกเสริมครับนี่ไม้แดงมาปลูกเสริมนี่ครับป
ลูกเสริมไม้แดงก็พยุงก็เสริมแถวกลางไปครับก็จะให้เป็นป่าครับ ปลูกชิดนี้มันจะขึ้นไหมพี่คิดว่า ขึ้นครับพี่ขึ้นป่าครับเป็นป่าขึ้นครับพี่ ขึ้นแล้วลองแล้ว คือเห็นดูในหลาย ๆ ที่ครับขึ้นครับสูงครับดูในที่อื่นที่เขาปลูกครับ ผมลองแล้วพี่เม็ดหนึ่งขึ้น ครับพี่ ขึ้นอยู่แล้ว ครับพี่เนี่ยเป็นปางยางนาไม้สักไม้พยุงครับ ครับ ก็มีแต่ก่อนปลูกกล้วยหมดครับเนี่ยกล้วยแทรกแน่นไปหมดครับเนี่ยอย่างกล้วยก็นี่หมดเป็นกอกล้วยเก่าทั้งนั้นนะฮะพอกล้วยขึ้นโคนหมดอายุก็ป่าก็จะขึ้นแทนครับ อ๋อโอเคใช้หลักการที่เรียนรู้องค์ความรู้พวกนี้มาคือว่ากล้วยนำก่อน กล้วยนำครับเดี๋ยวดูตามที่เราศึกษามาจากที่เขาทำก่อนนะฮะเขาทำมาก็ศึกษาจาก YouTube จากอะไรฮะใช้ศึกษาดูประจำฮะดูเรื่อย แล้วกล้วยพวกนี้พี่ใช้กล้วยอะไรปลูก ๆเป็นกล้วยน้ำว้าครับนี่น้ำว้าเตี้ยน้ำว้าพันธุ์พระเทพปากช่อง50ครับแต่ปากช่อง50ก็ต้นมันสูงเกินครับก็ไม่จะลมแรงมาแรงๆน่าจะล้มครับ ลง ส่วนใหญ่ก็เหลือกล้วยเตี้ยพวกนี้จะทนต่อแรงลมพัดครับ อันนี้ต้นอะไรพี่ อันนี้พยุงครับพยุง พยุงกี่ปีของพี่ตัวนี้ อันนี้3 ปีครับ 3 ปี ครับ3 ปีครับ 3 ปีก็ ครับพยุง ครับผม 3 ปีครับ มีคนเคยบอกว่าพยุงโตช้าผมว่าไม่จริงพี่ ใช่ครับใช่ครับ ต้นเนี่ย3-4 ปีได้อย่างนี้แหละ ครับพี่ ต้นใหญ่อันนี้เป็นบ่อย่อยใช่ไหมพี่ เป็นบ่อย่อยที่ขุดเพิ่มนะบ่อเลี้ยงปลาหมอมี2 บ่อครับ อ๋อ สาเหตุที่เลี้ยงปลาหมอเอาก็จะใช้เป็นปุ๋ยขี้ปลาหมอฮะ พี่ขอเข้าไปดูหน่อยครับ ครับได้ครับเดี๋ยวไปดูอีกบ่อเลยเดินไปดูอีกบ่อหนึงก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นอันนี้จับปลาไปแล้วครับเนี่ยจับไปรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นบ่อปลาหมอของพี่นาย ครับบ่อเลี้ยงปลาหมอ2 บ่อครับบ่อนี้ก็เดินไปทางโน้นเลยก็ได้ ปลาหมอของพี่เนี่ยพี่ใช้พันธุ์อะไรพี่ เป็นชุมพร1ครับเป็นปลาหมอชุมพร1ครับ ไปเอาพันธุ์ได้ไงครับ เป็นแปลงเพศผมเอาพันธุ์มาจากโคราชครับ มันจะ ของแม่สีฟาร์มครับ อืม ครับเพราะว่าแกทำสำเร็จมาแล้วเราก็ไปขอคำแนะนำจากพี่แกแล้วก็แกก็แนะนำให้ ทั้งพันธุ์ปลาทั้งอาหารสัตว์ครับ ลงไปกี่ตัวพี่ ชุดนี้ลงไป10,000 ตัวที่จับไปแล้วชุดนั้นลงไป15,000 ตัวเนี่ยก็อีกประมาณเดือนหนึงได้จับครับชุดนี้ครับ 10,000 ตัว ครับ10,000 ตัว วัตถุประสงค์การเลี้ยงปลาหมอนี่คือเพื่อทางเศรษฐกิจหรือเพื่ออะไรยังไงวัตถุประสงค์อย่างอื่นไหมพี่ ก็ทั้งเศรษฐกิจด้วยครับมันจะเป็นใช้จ่ายในสวนครับ ครับ แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือ น้ำจากขี้ปลาหมอครับเราทำเป็นปุ๋ยใส่นาข้าวแล้วก็ใส่พืชไม้บนคันนะครับบนโคด ครับ เพราะว่าดินมันไม่อุดมสมบูรณ์เป็นดินก้นบ่อครับตรงนี้ครับครับจะดูสังเกตข้าวเนี่ยที่เขียวๆเนี่ยสูบน้ำจากขี้ปลาหมอเข้าไปครับ โอ้โห เป็นดินที่ผมปรับจากดินที่ก้นบ่อลงไปปรับนาที่ต่ำนะตอนแรกข้าวเหลืองๆครับพอเอาน้ำปลาหมอเข้าเขียวหมด กว่าจะงามเกินด้วยซ้ำไปก็เลยกว่าจะถ้าน้ำงามเกินก็ข้าวจะมีแต่ใบฮะรวงไม่มีฮะ พี่มีปัญหาไหมเวลาเราเลี้ยงปลาหมอเสร็จปุ๊บเราหัวอาหารลงไปบ่อยๆน้ำเสีย ก็มีเหมือนกันครับก็เราจะต้องผสมพวกน้ำหมักพวก EM ฮะ อ๋อเอ็มใส่เอ็มเข้าไปด้วย ครับ EM ผสมกับอาหารครับคลุกกับอาหารเข้าไปพอน้ำเริ่มจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ย้ายน้ำถ่ายน้ำจากปั๊มถ่ายลงมาลงแปลงนาครับ อืม ครับแปลงนาก็ใช้ท่อ PVC ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆเพื่อกระจายน้ำถ้าปล่อยลงจุดเดียวแล้วข้าวจะงามเกินครับ ใช่ข้าวเขียวมาก ครับข้าวเขียวมากครับ อันนี้ก็บอกปลาหมอแล้วเอาตะข่ายกันข้างบนนี่คือกันนกนะ กันนกครับกันนกครับนกลงไปกินครับ ปลาหมอนี่ใช้ที่พี่บอกเมื่อสักครู่นี้ตัวโลนึงประมาณกี่ตัวพี่ ไซส์ประมาณ3-4-5 ตัวโลมาเนี่ยฮะ อ๋อประมาณ3 ครับ 5ตัวโล ครับ แล้วเราขายส่งหรือว่าส่วนใหญ่เขามารับใช่ไหมพี่ ส่วนใหญ่ขายหน้าสวนครับ ขายหน้าสวนเขาเปิดบ่อที่แล้วขายประมาณ3-4 วันก็หมดแล้วครับ เพราะว่ามันถ้าเราขายเป็นให้เขารับเนี่ยเราจะไม่มีกำไรครับ ก็อ ครับ ที่ขุดคลองข้างหน้าฝั่งโน้น ครับ บ่อปลาหมอตรงนี้ ครับแล้วก็มีคลองไส้ไก่ครับตรงนี้ฮะ แล้วกับตรงโน้น แล้วก็สระลึกอีกลูกหนึ่งฮะบ่อ3 ไร่ 7 เมตรครับ นาอยู่ตรงกลางตรงนี้ นะครับแปลงนี้15 ไร่ แล้วก็มีบวกไปตรงนู้นอีก3 ไร่กับ2 ไร่ตรงนู้นฮะ สวยมาก ครับ แล้วที่ว่างพี่ก็ปลูกพยุงด้วย นี่พยุงครับพยุงริมขอบยางนาขอบในฮะยางนา ขอบใน ครับเพื่อจะบีบให้พยุงขึ้นตรงครับ พยุงขนาดนี้กี่ปีพี่ เพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนครับเนี่ย อ๋อ ปลูกได้ ไม่กี่เดือน สัก3 เดือน 4 เดือนได้มั้งครับ งามพี่งาม ครับ เวลาปลูกต้นไม้ปกติพี่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมตอนเริ่มต้นอ่ะ ผมไม่ได้ใส่นะปลูกเลยครับ ลงดินเลย ลงดินเลยครับแล้วเพราะพยุงไม่ต้องอะไรมากครับพยุงนี่ที่โล่งๆนี่จะดีครับไม่ต้องคุมไม่ต้องอะไรครับ ระยะก็ประมาณสัก2 เมตรได้ไหมพี่ ครับ2 เมตรครับ2 เมตรเกือบ2 เมตรก็มีครับตีเฉลี่ยประมาณ2 เมตรครับ โอ้โหพี่คลองพี่สวยมาก ครับนั่นก็
เป็นคลองไส้ไก่ครับคลองไส้ไก่ พี่นายถ้ามีคนสนใจมาดูที่แปลงพี่นี่เข้าได้ไหมพี่เข้าดูได้ไหม อ๋อยินดีเลยครับ เข้ามาดูเข้ามาเที่ยวเข้ามาอะไรได้ครับเนี่ย ไก่ยาวตลอดเลยรุ่งเลยอ่ะ ครับ ตรงนี้ก็เนี่ยในน้ำก็เป็นปลาครับเลี้ยงปลาไว้ครับ มีเลี้ยงปลาไว้ด้วย ครับเลี้ยงปลาไว้ฮะ สวยมาก ครับเลี้ยงปลาแล้วแนวคลองไส้ไก่จะปลูกริมถนนจะเป็นไม้สักแถวกลางจะเป็นพยุงแล้วก็ลงยางนาใหม่อีกรอบครับเพราะอันนี้เราขุดทีหลังครับเนี่ยขุดเมื่อปีที่แล้วครับเมื่อปลายปีที่แล้ว นี่ก็ลงยางนาไว้ จะเป็นแถวสวยยางนา นี่ปลาเลยพี่ ปลาทับทิมครับผม สวยเนาะ ครับ สวยดี เปิด ครับปลาทับทิมครับในไว้ให้เด็กๆชอบมาดูฮะก็เลี้ยงคือเราขุดก็ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ เลี้ยงปลา เขาให้ไก่ที่ลึกประมาณกี่เมตรพี่ อันนี้ลึกประมาณ2 เมตรครับ 2 เมตร แต่ดินเราโชคดีว่าเป็นดินเหนียวมันเลยไม่ค่อยจะพังเท่าไหร่ฮะ ใช่ที่ดินเหนียวที่ผมเห็นละ ครับถ้าเป็น เหนียวดินตามนาเขาก็ดินเหนียว ครับพี่อันนี้ก็จะเป็นปลาธรรมชาติด้วยแล้วก็ปลาย้ายปลาจากที่นี่ไปใส่ด้วยฮะเป็นปลาครับพี่ สวยมากพี่ ครับ เขาเรียกอะไรนะถ้าทำขนาดนี้นะ ตอนที่เราเกษียณอายุอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกมีที่เดินที่วิ่งออกกำลังกายแบบ ใช่ครับใช่ครับ ถ้าวิ่ง1 รอบก็ประมาณ1 กิโลพอดีครับเนี่ยวิ่งในรอบเนี้ยวิ่งหรือปั่นจักรยาน1 รอบเนี่ย1 กิโลครับ อันนี้ก็ ครับ เท่าที่เห็นก็จะมีคลองนะพี่จะ ครับ มีตะพักอยู่แล้ว ครับพี่ แล้วพี่ก็ปลูกยางนาริมในเลย2 ฝั่งใช่ไหม สอง ครับ ฝั่งแล้วก็ริมนอกติดนี่เนี่ย ริมนอกติด 3 แถวครับยางนาแล้วก็พยุงกั้นกลางครับริมนอกเป็นสักครับสัก นอกสัก ครับ1 2 3 4 5 6ครับ6 แถวครับ แถวนึงก็ประมาณ150 ต้น ครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณแล้วก็หลายต้นพอดูสมควรครับเพราะจากนี้ไปนู่นยาว300 เมตรครับของเนี่ย ครับ 300 เมตรครับจากนี้ไป300 เมตรครับ ที่ทำจริงๆประมาณสัก3 ปีที่พี่บอกใช่ไหม ครับพี่ แล้วปัญหาที่พี่ทำส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างพี่ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเวลาเพราะเรามีงานประจำแล้วครับแล้วอะไรที่เราไม่ได้ดูแลอย่างต้นไม้ไม่ได้ดูแลต่อเนื่องก็มีตายครับ มีตาย มีตายมีอะไรก็ต้องมาซ่อมมาเสริมไปเรื่อยๆครับ มีปลูกเสริมปลูกซ่อมไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ถ้าสมมติส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะถามไม่กี่คำถามหรอกว่าเอ้ยมันทำอย่างนี้ก็ลงทุนไปเยอะดิมันก็ต้องมีทุนโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบถามแบบนั้นที่พี่มองเรื่องการเอาทุนมาลงลักษณะการทำโคกหนองนาแบบนี้ยังไงพี่ ผมมองว่าการทำการเกษตรครับ ครับ เราต้องมองว่าปัจจัยสำคัญที่สุด เอาสิ่งที่สำคัญที่สุด มาจัดการก่อนคือน้ำสิ่งจำเป็นที่สุดคือน้ำถ้าเราไม่มีน้ำจบครับ ไปไม่รอดครับ จบเลย ทำนาก็ขาดทุน ที่อย่างเงี้ยทำไงก็ขาดทุนครับ ครับ แต่ถ้าเรามีน้ำแล้วลงทุนเรื่องน้ำให้จบแล้วก็เรียกว่าเป็นการปูพื้นฐานให้ยั่งยืนครับ อย่างนี้ก็จะตกถึงลูกถึงหลานครับเนี่ยระบบน้ำอย่างเงี้ยขุดคือผ่านปี62ที่แรงสุดแล้วผ่านได้คือว่าจบแล้วครับ คือลงครั้งเดียวแล้วก็ยาวเลย ยาวเลยครับ ผมว่าคุ้มครับ คุ้มครับคุ้ม ผมมองอย่างนั้นแหละเพราะว่าถ้าโอเคแหละการทำเกษตรมันถามว่าต้องใช้เงินไหมถามว่าเราทำนาปลูกข้าว50 ไร่100 ไร่ก็ต้องใช้เงินอยู่ดีก็เหมือนกันแหละพี่ ใช้เงินครับแล้วทำแล้วขาดทุนก็หนักไปอีก ครับ แต่ยังไงเราก็ไม่ขาดทุนก็ยังมีเหลือพอมีกำไรครับ ใช่ คิดดูว่าระยะยาวไปไงก็คุ้มครับ เกินคุ้มครับพี่ ครับ โอเค ตรงนี้ก็ปลูกไผ่หวานเสริมไม่ใช่เนี่ย ปลูก ไผ่ เพิ่มด้วย ครับไผ่หวานไม้พยุงก็ แต่ที่ปลาที่สวยมาก ครับปลานี่ไปลงได้3 เดือนกว่าแล้วครับ 3 เดือนกว่าได้ตัวขนาดนี้เลย ครับพี่แล้วแต่จะมีกินผักบุ้งผักอะไรปลากินพืชครับก็เสริมอาหารเม็ดไป ตายเลยผมไม่ได้ทำขนาดนี้พี่ตอนนี้ก็ได้เห็นทุ่งนาด้วยครับ ครับ เดี๋ยวยืนคุยกันนี้ทีนี้ถ้าพี่ทำขนาดนี้มองอนาคตแล้วตรงนี้จะเป็นยังไงในจินตนาการของพี่ครับ ในจินตนาการคือเราอยากมีพื้นนา เป็นแปลงนาที่อุดมสมบูรณ์ด้วยในน้ำมีปลาในนามีข้าว เราพึ่งพาตนเองได้ ใช้หลักการคือเป็นเกษตรผสมผสานใช้ศาสตร์พระราชามาใช้ประยุกต์ใช้ครับ อย่างตรงนี้เราปลูกต้นไม้พอต้นไม้สูงขึ้น ใบไม้ก็จะลงไปในแปลงนาเป็นปุ๋ย แล้วก็ระบบนิเวศจะกลับคืนมาการอนุรักษ์ดินน้ำอาศัยรากพืชต่างระดับกันเนี่ยจะดูดซับน้ำอย่างยางนาเป็นไม้ที่เป็นไม้ใหญ่เป็นพญาไม้ครับรากเขาจะหยั่งลงลึกแล้วจะเป็นดูดซับน้ำเก็บน้ำใต้ดินได้ครับอนุรักษ์ทั้งดินน้ำสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ ก็คือคิดว่าหลังจากเราเกษียณมาอีก10 ปีเนี่ย
จากงานประจำเราก็จะได้มาพักผ่อนครับคือถ้าทำตอนนี้ก็เกษียณมาก็ไม่เหนื่อยแล้วครับ เตรียมไว้ก็ เรียบร้อยเลย จะยั่งยืนสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปฮะ ครับ คือถ้าทำสำเร็จปั๊บเนี่ยนานี่แปลงนี่ใครมาทำก็ได้แล้วถ้าทำนาทุกวันนี้ไม่ยากครับทำไม่กี่วันก็เสร็จครับไถวันเดียว2-3 ครั้งก็2-3 วันก็หวานเสร็จครับรอเก็บเกี่ยววันเดียวก็เรียบร้อยครับไม่เหมือนแต่ก่อนมันยากครับทุกวันนี้ง่ายครับขอให้มีระบบน้ำจัดการให้ดีก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ครับ พี่มีคุยเรื่องจัดการน้ำไปแล้ว ครับ นะก็คือคิดว่าพ้นแรงมาแล้ว ครับ ทีนี้เรื่องจัดการดินพี่ทำไงครับจัดการดิน ดินนี่ก็อย่างดินพวกเนี้ยก็มีคุมฟางบ้างครับ แต่ว่าของผมหลักการผมคือปล่อยให้รกเนี่ยฮะปล่อยให้รกให้หญ้าขึ้นรกแล้วตัดรกแล้วตัด ตัดแล้วคุม ตัดคุมไว้เงี้ยไม่กี่ครั้งแล้วดินกลับมาดีหมดครับ ที่ใช้ได้ผลดีสุดคือ นี่ลองมาแล้วเรียบ ลองมาแล้วครับยิงแปลงน้องของฝั่งโน้นครับต้นยางนางามมากเลยครับตัดปล่อยหญ้าให้สูงแล้วตัดสูงแล้วตัดครับ เวลา อัดลงมา ไปถ่ายคลิปหลายๆที่อะพี่ คนเขาจะบอกว่าเอาฟางคุมแต่ถามว่าเอาแล้วถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ต้องมีฟางคุมทำไง ก็ที่พี่นายบอกแหละคือตัดหญ้าแล้วคุมเลย แต่จะเอาหญ้าเป็นปุ๋ยครับ ครับ ครับ แล้วพี่มีทำปุ๋ยเองอะไรเองไหมพี่ ก็มีบ้างนิดหน่อยครับมีก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยมูลสัตว์นิดๆหน่อยๆครับไม่ได้ทำเยอะ พวกนี้ ปุ๋ยคอกบางทีก็ซื้อปุ๋ยคอกเข้ามาแล้วก็มาหมักเองฮะ ครับ ก็เอามาใช้เลยไม่ได้มันยังร้อนอยู่ฮะยัง ครับ ไม่ใช่ปุ๋ยยังไม่เย็นครับ อืม ส่วนใหญ่ปุ๋ยแล้วเราก็เอาจะดูว่าความสะดวกของเราเป็นหลักครับ เราไม่ได้เลี้ยงสัตว์เป็นปุ๋ยอย่างตรงนี้ก็ใช้ปุ๋ยของเป็นขี้ปลาหมอเงี้ยฮะ ครับ เอามาเป็นปุ๋ยใส่ข้าวเงี้ยก็เขียวดีฮะเนี่ยครับได้ผลก็ถือว่าได้ผลครับ ครับ ครับเอาง่ายๆอ่ะหลักง่ายๆ เอาง่ายๆครับ ผักพี่มีปลูกผักมีอะไรไหม มีแปลงผักข้างหลังครับอยู่2 ไร่ด้านโน้นครับ อ๋อโอเค จะเป็นแปลงไปครับ หลังจากนี้อีกทีหนึ่งครับพี่ ครับ แล้วทีนี้เท่าที่เห็นส่วนพี่จะมีต้นไม้มียางนา มีพยุง มีต้นสักที่มีปลูกไม้อื่นๆที่เรามาปลูกแล้วมันได้ผลดีแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปอยู่ปลูกไหมพี่ ก็มีไม้แดงครับไม้แดงก็ขึ้นดีครับ ไม้แดงครับ ไม้สักพยุงยางนาแดงครับอย่างไรขึ้นที่กระเดียงจะก็ประดูแปลงนี้ผมไม่ได้ปลูกครับปลูกแปลงโน้นครับ กระดูกโตเร็วไหมพี่ โตเร็วครับแปลงโน้นครับเยอะเลยครับแปลงโน้นปลูกไว้อยู่ประมาณ5 ไร่มีประดูแล้วก็ยางนาแล้วก็พยุงประดูหลายร้อยต้นครับเป็นพันต้น ก นะ ระดูกมันจะโตไวใช่ไหม โตไวเหมือนกันครับป ไม้ ระดู มันสวย ครับสวย สวย เนื้อไม้ก็สวยครับประดูป่านะได้ ครับ ครับ แล้วก็ผมมองว่าที่เนี่ยเป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะพี่นาย ครับ ที่ พี่ ผมชอบไงแล้วว่ามันมีนาอยู่ตรงกลาง ครับ อย่างสวยเลยสวยมาก ครับ แล้วเป็นที่เขาเรียกอะไรที่พักผ่อนหย่อนใจด้วย ครับพี่ เราเห็นเราก็สบายใจมา ครั ทุ บ กครั้งก็มีความสุขมันจะร้อนแต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยไม้มันจะขึ้นเต็มหมดเลย ครับพี่ ก็ทำให้เกิดความร่มรื่นร่มเงานะครับในส่วนพี่นาย3 ปีนี่ตอนนี้เก็บผลผลิตได้บ้างยังพี่ ก็ที่ได้ประจำก็เป็นคือข้าวเราได้แน่ๆอยู่แล้วครับข้าวเราได้ทุกปีเพราะว่าเราจัดการเรื่องน้ำได้ก็จบเรื่องข้าว ครับ อย่างข้าวอย่างปีนี้ที่แล้งไม่มีใครได้ข้าวเลยครับผมก็เก็บไว้ไม่ได้ขายให้พ่อค้าคนกลางนะครับ ครับ ขายให้ชาวบ้านไปเอาไปกินบ้าง เอาไปทำเป็นข้าวปลูกข้าวพันธุ์บ้างครับ ครับ อย่างปีนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่แล้งครับแล้งครับ ครับ ก็มีคนบอกแล้วว่าข้าวไม่ต้องขายให้พ่อค้านะเดี๋ยวเขาจะมาซื้อไปทำพันธุ์ครับ อ๋อ สั่งจองไว้แล้วไม่ต้องไปขายข้างนอกครับ อันนี้คือลักษณะเราเขาเห็นเราดูแลเรื่องของข้าวดีแล้วควบคุมเรื่องคุณภาพเป็นอย่างดี ครับเพราะว่าข้าวเราถ้าดูแล้วมีปลอมปนแล้วก็จะเปลี่ยนพันธุ์ทันทีครับประมาณ 4-5 ปีถ้าดูแล้วถ้ายังปนอยู่มีแดงปนอะไรก็จะเปลี่ยนพันธุ์ครับก็ไปเอาพันธุ์มาจากศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวจากพันธุ์พิเศษครับ พี่ ผม มี มี เก็บพันธุ์ ใช้ เองใช่ไหม เก็บพันธุ์เองครับ เก็บแต่ถ้าปนเมื่อไหร่ก็ ไปหาพันธุ์มาใหม่ครับ ครับ ที่เขาศูนย์วิจัยฮะ ครับ เอามาปลูกใหม่ครับ พี่ใช้ข้าวหอมมะลิหรือข้าวอะไรพี่ มะลิครับหอมมะลิกข105ครับ อ๋อก็มะลิ105ธรรมดา คือข้าวธรรมดาครับ ก็เหมาะกับท้องที่ที่เขาใช้ปลูกอยู่แล้ว ครับ นะทีนี้มีรายได้จากโอเค มีเรื่องของข้าวหลักๆ มีเรื่องปลาหมอ ครับปลาหมอ อ้อยเห็นบอกมีอ้อยคั้นน้ำด้วย อ้อยคันน้ำมีครับสุพรรณ อ้อยคั้นน้ำกิน 50ครับมีแต่อย่างอื่นก็นิดๆหน่อยๆครับถือว่าเป็นแจกบ้างขายบ้าง ส่วนใหญ่หนักไปทั้งแจก ทีนี้คือเป็นติดถนนอยู่แล้ว ครับผม ก็ใครจะมาชมสวนก็มาได้ง่ายด้วย ครั เข้า บ ถึงสวนเลย เข้าถึงสวนครับ แต่ก็ควรจะน่าจะโทรบอกพี่ก่อนเนาะ ได้ครับถ้าโทรบอกก่อนได้ครับ บางทีก็ติดงานบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ครับพี่ ก็ที่ทั้งหมด38 ไร่นี่ก็คือถือว่ากว้างแล้วก็ตรงกลางเป็นนาข้าวนี่เป็นอะไรที่สวยมาก แล้วเป็นแปลงเดียวพี่หรือว่ามีซอยย่อยอีกข้างในข้าว แปลงข้าวเป็นแปลงเดียวครับเป็นแปลงเดียวครับ แต่ก็มีส่วนที่ว่าส่วนเพิ่มไปอีก3 ไร่ด้านโน้นนะฮะ3 ไร่ก็ปีหน้ามันจะแบ่งปลูกเป็นข้าวอะไรเบอรี่ไร่หนึ่งข้าวหอมนินหรือข้าวมะลิแดงอะไรฮะ ครับ ก็เอาไว้กินเองครับส่วนนั้นครับไว้ผสมกันกินครับเป็นข้าวหลายๆอย่างครับ แต่แปลงนี้จะเอามะลิเป็นหลักครับมะลิ105เป็นหลักครับ ต้นไม้พี่ปลูกกี่ต้นพี่เคยนับไหม
ก็ ประมาณ 2,000 ต้นครับ 2,000 แปลงด้านนี้ฮะแปลงด้านนี้ฮะ 2,000 ต้น เยอะถือว่าเยอะมากครับ ครับ เยอะมาก2,000 ต้ ป น ระมาณ 2,000 ต้น แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตเต็มที่ ครับก็ แล้ว มี ทฤษฎีบอกว่ามีบ่อหลักมีคลองไส้ไก่อะไรพวกเนี้ยทำให้เกิดความชุ่มชื้นมันโอเคใช่ไหมพี่ใช่ไหมดับนั้นเลยใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อันนี้โอเคเลยครับ แล้วก็คือมันก็เป็นโดยธรรมชาติแล้วถ้าเกิดเรามีน้ำก็จะซึมออกสองข้างมันก็ทำให้บริเวณรอบๆเกิดความชุ่มชื้นทีนี้คนรอบข้างคนในครอบครัวเขาเห็นด้วยไหมพี่ ก็เห็นด้วยครับเห็นด้วย ชอบมาครับ ชอบมา หลานๆครับหลานๆชอบมาเที่ยวมาสวนกันตอนเย็นมาปั่นจักรยานบ้างมาดูปลามาช่วยให้อาหารปลาอย่างเงี้ยฮะ ครับ ก็เป็นการฝึกเด็กฮะฝึกเด็กสมัยใหม่ให้เรียนรู้ครับการเกษตร อย่างวันนี้ก็ลงผักหวานป่าแทรกไว้ครับเนี่ย เขามีผักหวานป่าตรงนี้ด้วย ครับมีครับผักหวานป่าเนี่ย ผักหวานป่า ครับ แทรกไว้ จะปลูกแทรกรอบๆสวนมีหมดครับ มีหมดเลย ครับนี่ผักหวานป่าก็ลงไว้ อืม ผักหวานป่าก็เป็นตัวนี้ใช้เมล็ดก็มีใช้เมล็ด มีผักหวานป่ามี ส่วนใหญ่ก็ พืชจริงๆผักหวานป่านี่นะเป็นพืชดินที่น่าปลูกเพราะเราแถวบ้านเราก็กินกันด้วย ครับพี่ มันมีต้นแคด้วย ครับมีแครครับมีแครปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวาน ผมเห็นมีพี่ต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็มีข้างล่างมีที่ปลูกแซมไปเรื่อยใช่ไหมพี่ ปลูกแซมไปเรื่อยครับอย่างยางนานี่ย้ายมาจากอีกแปลงหนึ่งที่ขุดซ้ำครับย้ายมาจากแปลงหนึงแซมไปเรื่อยครับปลูกย้ายมาเสริมแซมเล็กใหญ่ครับ นี่สวยมาก ครับพี่ ตรงนี้เป็นคลองสาธารณะใช่ไหมพี่ สาธารณะครับ แต่เราก็ไม่ได้เอาน้ำมาใช้เนาะ ไม่ได้ใช้เพราะตรงนี้เขาเป็นคลองที่เขาสงวนไว้เพื่อใช้เต็มประปาหมู่บ้านครับเป็นถังประปาตรงนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าก็เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปอยู่ไม่ได้หมายความว่าเรามีที่ดินติดที่คลองสาธารณะเราเอาน้ำมาใช้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ครับ เาต้องมองเรื่องส่วนรวมด้วย ครับไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าส่วนรวม ของเราเองอยู่แล้ว ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าลำจากตลาด ลำจักรลาดครับ อืม ลำจักรลาด ครับแค่ทางเข้าพี่นี่ผมก็ชอบแล้วมันกว้างดี ครับ ผม4 เมตรแฟนบนอุบเลยมันแคบขนาดนี้ ครับ อันนี้ชอบตรงนี้ ครับ ถี่ยิบเลยเห็นไหม ครับ เมตรเดียวเองเนี่ย ครับอันนี้จะเป็นพวกสักแล้วก็เป็นแคร์ครับแคร์เดี๋ยวก็เราปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานนะครับพวกนี้ จากมีแคร์ก็คือสลับไปอย่างนี้ ครับ สักไม้สักด้านนี้ก็เป็นคลองสาธารณะ คลองสาธารณะอันนี้น้ำเพิ่งมาใช่ไหมพี่ น้ำเพิ่งมาครับมาจากที่อื่นครับตัวแรงตัวนี้ก็ยังแรงอยู่ครับเนี่ยถ้าน้ำจากฝนตกจากทางอำเภอเสริงสางอำเภอหนองมนมากแล้วไหลผ่านทุ่งกระตัดผ่านถนนเส้น24ครับผ่านมาทางนี้ฮะก็ชาวบ้านก็ได้ในสงไป ถ้าไม่มีน้ำนี่มาก็ปีนี้ก็เรียบร้อยอีกครับ ไม่ได้ข้าวครับแรงข้าวตายฮะ แต่ยางนาที่ปลูกที่สวยมากนะครับ พี่ ที่ขออนุญาตดูน้ำอันนี้คือเป็นน้ำบาดาลนะพี่ น้ำบาดาลครับบาดาลครับ ก็คือเปิดเติมไว้เพื่อเอามาใช้ในสวนของเราเอง ครับใช้สวนเราเองครับ ก็เราคงต้องมีน้ำของตัวเองออมน้ำตัวเองครับ คงไม่ได้ให้ไปเอาน้ำของสาธารณะมาใช้ ครับไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ครับ อืมหลักๆก็มีข้าวไปแล้ว ปลาไปแล้ว ครับ ก็มีอ้อยอะพี่ ครับ อ้อย ก็มีพืชผักเดี๋ยวด้านท้ายจะเป็นอ้อยคันน้ำ ใช้อ้อยพันธุ์อะไรพี่ เป็นสุพรรณบุรี50ครับ สุพรรณบุรี50ครับพี่ พี่คั้นได้กี่รอบละ ไอชุดนี้ยังไม่ได้คั้นครับ ผมไม่ได้คั้นเลย ครับอายุยังไม่ได้ครับ อายุประมาณกี่เดือนถึงจะคั้นน้ำได้พี่ ประมาณสัก10 เดือนครับ10 เดือนครับของผมนี่ประมาณสักตัวนี้ได้ประมาณสัก7 เดือนนะ6-7 เดือนได้ฮะ 6-7 เดือนใช่ไหม ประมาณ7 เดือนครับ7 เดือน ผมเห็นเขาดึงอันนี้ออกเพราะอะไรพี่กาบออกเพราะอะไร กลับหมอก็คือให้มันโปร่งโล่งแล้วก็พวกกันพวกหนอนพวกแมลงฮะกันพวกโรคพวกนี้ฮะ กันหนอนแมลงเขาไปไข่ ครับอย่างพวกอ้อยคันน้ำเนี่ยก็ต้องมีที่ค้ำยันครับเพราะว่าเขาโตสูงขึ้นแล้วถ้าลมพัดมาก็จะล้มครับ ค้ำยันอย่างนี้ ครับถ้าอ้อยล้มมันจะความหวานจะไม่มีฮะ อ๋อเหรอครับพี่ ถ้าล้มแล้วไม่หวานครับ ล้มแล้วไม่หวาน ครับเพราะผมทำอ้อยโรงงานนะฮะอ้อยโรงงานอะไรผมทำอ้อยมาประจำอยู่แล้วท ครับ ำตรงนี้ ครับ จากประสบการณ์เนี่ยถ้าอ้อยที่ล้มมาจะไม่มีความหวานครับ ครับ ครับ ที่เวลาเราเตรียมดินปลูกอ้อยเราต้องใส่ปุ๋ยอะไรยังไงพี่ ของผมเนี่ยเป็นไปใส่ปุ๋ยมูลไก่ครับ เอามูลไก่ ครับมูลไก่ก็ได้พวกมูลไก่ขี้ไก่ขี้หมูได้หมดนะครับ อ๋อ ครับแล้วแต่เราจะมีหาได้สะดวกครับ ครับ ครับก็เป็นอ้อยคั้นน้ำครับปลูกไว้ครับแล้วก็ทางในก็สวยครับข้างนอกก็เป็นป่า เป็นป่า ครับเป็นป่าสักตอนนี้ก็ทิ้งลานไว้ เพราะว่า เอาไว้จอดรถพี่ ถ้าเป็นตะป่าเป็นไรมันยุง เอาไว้จอดรถพี่ไว้จอดรถ ครับไว้จอด เดี๋ยวคนมา ครับก็ทิ้งไว้ตรงนั้นก็เป็นป่ายางนาพยุงนะจุดแรกโตหมดแล้ว ไม่มีอะไรพี่ทางไหนอย่างนี้นะ ข้างในเป็นพยุงกับยางนาครับ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกระท่อมแรกๆที่มาอยู่ ตอนแรกก็อยู่ทำเนี่ยฮะเอาไว้อยู่เฝ้าอยู่พักผ่อนครับ เห็นไหมพี่ข้างนอกเข้ามาเย็นวูบเลยนะ เย็นครับ ดูว่ามันลงหลายองศาเลยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับริมนาเขาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไป ครับอันนี้ทำเป็นคลองไส้ไก่ไว้นิดนึงคือช่วงแล้งที่ผ่านมานี่ไม้ยางนาไม่โต เกือบจะตายครับเลยขุดเป็นคลองไส้ไก่เล็กแล้วก็ปล่อยน้ำดึงน้ำมาน้ำจากบ่อปลาหมอมาแต่เราถ่ายทิ้งก็ลงบ่อนี้นะฮะ อ๋อใส่ ให้ยางนาครับเพราะยางนาเขาชอบน้ำแล้วมาปลูกในที่สูงๆเนี่ยเขาโตช้าแต่ว่าถ้ารากเขาถึงระดับน้ำใต้ดินแล้วก็จะโตครับ อืมวิดีโอวิ่งไอ้ยางนาเวลามันขึ้นมันสวยนะพี่ ครับแต่ก็จะเป็นแปลงพยุงพวกนี้พยุง อันนี้สะเดาเดิมป่ะพี่ สะเดาต้นเดิมครับเนี่ย ต้นเดิมเนาะ ครับสะเดาเดิม อืม สะเดาเดิมก็อย่างแปลงนี้ก็จะเป็นไม้พยุงครับเนี่ยพยุงข้างล่างก็เป็นยางนา ติดน้ำจะเป็นยางนาครับเนี่ยข้างล่างครับเป็นยางนาแปลงข้างล่างเนี่ย อ๋อ ชอบน้ำก็เอาไว้ติดน้ำ คือที่เห็นนะครับที่อื่นบางทีเขาก็ปลูกที่สูงกับว่าของพี่นายเนี่ย เห็นชัดๆเลยว่าถ้าเราปลูกยางนาที่อยู่ใกล้ๆน้ำเนี่ยมันจะโตไว ครับตัวไวครับนี่เริ่มโตแล้วครับ ชอบน้ำ ชอบน้ำครับ เขาเลยเรียกยางนาอยู่ใกล้ๆนา ครับ ไม่ใช่นา ครับอยู่กับน้ำครับ น้ อยู่กับน้ำนากับน้ำครับช่วงนี้ก็เป็นพยุงครับวันนี้ปลูก3 ปี ำทำไม่กี่ปีถือว่าสมบูรณ์มากนะพี่ ครับก็ค่อยๆขยับทำเรื่อยๆครับพี่ ถือว่าต่อไปอาจจะเป็นที่ดูงานที่หนึ่งด้วยนะ ครับอันนี้ก็โตหมดแล้วครับนี่พยุง แล้วก็ปลูกระยะ ตอนที่พี่ขุดเอาดินขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ขุดใช่ไหมพี่ตรงนี้ ตรงนี้ ผม เอาดินจากบ่อด้านที่บ่อที่ขุดบ่อลึกอะ2 ข้างเนี่ยฮะก็จะบ่อที่ขุดไร่หนึ่งกับบ่อ3 ไร่ฮะใช้ดินมาถมตรงนี้ฮะ โอเค ครับ เพราะว่าขุดดินจากของเราเองนั่นแหละ ครับเอาเลย ข้างหน้าสวนท้ายสวนมา ครับ เป็น ขุดจาก ตรงนี้ อะครับขุดหนองเอามาทำโคกครับ ครับ ขุดสระมาทำโคกอะฮะ ครับ ครับเอาขุดสระมาทำโคก แล้วพ่อแม่เป็นคนรุ่นที่เป็นรุ่นเก่ากว่าเรานี่เขายังเห็นด้วยในการทำแบบเนี้ยพี่ เขาไม่ได้ห้ามครับ เขาไม่ได้ แต่ก็จะติงนิดนึงว่าส่วนที่ว่าที่เป็นแปลงนาที่ดีๆหน่อยด้านริมนู้นก็ไม่อยากให้ขุดหรอกแต่ผมบอกว่าถ้าเราจะทำคันนาเนี่ย ให้ทำคันนาคือน้ำมันไม่เสมอไงไม่เรียบ ผมว่าดึงไปสุดท้ายดีกว่าไปขุดคลองเอาไปไว้ที่เดียว แล้วมาปรับใหม่ครับ อืม ดึงคันนาถ้าเราจะใช้เป็นคันนาใหญ่แต่ขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ปลูกพวกต้นไม้ครับไม้ยืนต้นไม้ป่า เอาไว้ ก็ไม่ได้อะไรก็ติงบ้างนิดๆหน่อยๆครับครับ ที่นี่เป็นที่ดูงานที่หนึ่งของจังหวัดที่อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะพี่ ปลูก ครับ ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีการจัดระบบดินน้ำค่อนข้างจะดีมาก ครับพี่ แล้วก็จัดการน้ำถึงขนาดให้สามารถพ่นแรงได้ถือว่าไม่ธรรมดา ครับ อันนี้คือการให้ปุ๋ยพืชครับเนี่ย จะให้เป็นกระสอบอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอากระสอบเอามีดผ่ากระสอบครับเอามีดมากรีดกระสอบด้านล่างครับแล้วก็คว่ำไว้ฮะ เข้ามาอีกเลย ครับคว่ำไว้ฮะก็หญ้าจะไม่ขึ้นครับแล้วปุ๋ยก็พืชจะกินปุ๋ยเรื่อยๆครับนี่ อืม หลักการของเรา ก็ตอนแรกก็สงสัยเอ๊ะทำไมวางไว้อย่างนี้อะไรเงี้ย ครับ ให้ปุ๋ย ไม่เปิดเลยอะไรเงี้ย ครับไม่เปิดให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้หมูครับเนี่ยขี้หมู ขี้หมู เจอขี้หมู ให้มันซึมลงไปเรื่อย ครับซึมไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆครับ ๆอืม เดี๋ยวไปดูบ่อ3 ไร่สักหน่อยก็ได้ ครับ เดี๋ยวตรงไปนี่เลยครับพี่ ตรงกลางนะครับ ตรงแล้วแยกไปนู่นไปดูท้ายตรงนี้ก็จบแล้ว ที่ไหนเป็นบ่อกี่ไร่ที่ตรงนี้ บ่อนี้เนี่ยบ่อ3 ไร่ครับ บ่อ 3 ไร่ลึก7 เมตร ลึก7 เมตร ครับ7 เมตร ก็คือเป็นการขุดบ่อเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำแล้ง แก้ปัญหาน้ำแล้งครับ อ่า บ่อนี้ผมขุด2 รอบครับ ขุดครั้งแรกนี่ลึก4 เมตร4 เมตรพอปี60 61แล้งเอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ ไม่อยู่ ก็เลยน้ำเหลืออยู่ประมาณไม่ถึงเมตรก็สูบออกแล้วก็ขุดลงไปอีก3 เมตรครับเป็น7 เมตรครับ ครับ คราวนี้ก็ปี62เอาอยู่ครับ เอาอยู่ ครับเอาอยู่ครับก็คือผ่าน62ได้ก็คือว่าสอบผ่านแล้วครับ62ที่ว่าแรงสุดๆแล้วครับ หมายความว่าเวลาเราเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อน แก้ปัญหาไปครับ อ่า ครับ แล้วน้ำก็คือตัวน้ำเป็นบ่อหลักที่พี่เอาไปใช้ในสวนทั้งหมดเลย ครับบ่อหลักครับบ่อหลัก บ่อหลักเลย ครับบ่อหลักครับ ก็ถือว่านี่ก็ลึกประมาณนี้ก็คือสามารถเก็บน้ำได้ทั้งปีอยู่แล้ว ครับ7 เมตรครับแล้วก็ถ้าน้ำมาเต็มๆก็ถึงฝั่งนั้นก็ระดับน้ำก็ประมาณ8 เมตรครับ8 เมตรได้ครับครับระดับหน้าน้ำหลากครับ ครับ น้ำจะถึง8 เมตรครับก็พอครับพอถือว่าพอแล้ว นั่นหมายความว่าตอนก่อนที่พี่จะมาขุดมาทำโคกหนองนาที่ว่าเนี่ยทั้งสวนทั้งนาที่มีการวาดบนกระดาษก่อนนะพี่ ก็วาดก่อนครับ วาดก่อนนะ ตอนแรกก็จะขุดโค้งอะแต่มามองอีกทีก็การบริหารจัดการจะยาก แล้วก็ใช้ต้นทุนสูงครับ ต้นทุนสูง
ราะอะไรพี่ สูงกว่าการถ้าขุดโค้งเนี่ยจะค่าไมโครฮะ ใช่ การตบการแต่งใช้เวลาครับ ใช้เวลา ขุดเป็นชั่วโมงก็ช้าแล้วอย่างหนึ่งอะอย่างถ้าเราขุดโค้งแล้วเราเกี่ยวข้าวเนี้ยรถเกี่ยวจะเดินเส้นตรงครับ อย่างถ้าขุดโค้งมากก็การบริหารจัดการก็ยากครับ ยาก โอเคอันนี้ก็เอาแบบง่ายๆครับง่าย เหตุผล ครับ คือมองว่ามันเป็นลักษณะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกเลยนะทำให้สามารถใช้งานได้ ลดต้นทุนครับ แค่ในลดต้นทุนแล้ว ครับ พยายามทำให้เร็วที่สุด แล้วก็บริหารจัดการเรื่องเวลาด้วย ครับแล้วประหยัดรายจ่ายด้วยครับ ทรัพยากรน้ำดินได้ครบ ครับพี่ครับ นะครับ ใช่ครับ โอเค ตรงนั้นสุดท้ายก็เป็นป่านะก็เป็นป่ายางนาประมาณไร่หนึงผสมผสานเดี๋ยวไปดูก็ได้พาไปดูป่าผสมผสาน ตรงนี้เป็นอะไรพี่นาย ตรงนี้เป็นแปลงผักผลไม้ครับ เป็นแยกออกมาจากแปลงป่าที่เราปลูกป่าปลูกอะไรฮะ ครับ แยกเป็นสัดส่วนเพราะมันง่ายต่อการจัดการครับ เป็นผักสวนครัวหมาเลยนะพี่ตรงนี้ ครับ ที่ปลูกอะไรบ้างครับพี่ ก็มีปลูกพวกต้นหอมผักชี อันนี้กระเจียวบ้านกระเจียวหวานแล้วก็เป็นพวกมะนาว ครับ พวกละมุดพวกผลไม้ฮะลองกอง อืม ชมพู่แล้วก็จะเป็นส้มโอทีมสยามปลูกไว้ด้านนู้นประมาณสัก40 ต้นครับแปลงเพิ่งลงครับอันนี้เพิ่งขุดใช้รถไถดันเอาเนี่ยบ่อนี้ใช้รถไถดันเอา รถไถดันเรา ครับรถไถเรามีรถไถใหญ่ นั่นหมายความว่าถ้ามาดูแปลงนี้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าใครทุนน้อย ก็สามารถใช้รถไถดันทำอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่ ครับใช้รถไถดันครับดันปรับครับ ดันปรับอันนี้ประมาณกี่เมตรพี่ ลึกประมาณ1.50 ครับ เมตร 50เอง ครับ1.50แล้วผมทำคันขึ้นก็จุน้ำได้ประมาณ2 เมตรครับ อ๋อเลี้ยงบ่อได้เลย ครับทำคันขึ้นเพื่อกระจายความชื้นครับดินข้างล่างชุ่มหมดนะครับเนี่ย ครับ กระจายความชื้นตรงแปลงผักลงอะไรครับแปลงผักผลไม้ครับอันนี้จะเป็นแปลงผักแล้วก็เลี้ยงปลาครับเนี่ยเป็นปลาปล่อยปลาปล่อยอะไรไว้ นี่คือท้ายสวนละ ท้ายสวนแล้วครับ อืม เป็นแปลงผักแล้วใช้พลังงานทดแทนครับแดดออกน้ำไหล ครับ ครับ โอเคครับพี่นายเราไปดู ครับ ตรงนี้ต่อพี่ป่าก็ทีนี้ในส่วนของนี่เป็นท้ายสวนละถ้าดูจากภาพรวมๆของพี่นายตอนนี้นะครับ จะปลูกก็คือทำคลองไส้ไก่เกือบรอบทั้งหมด100%ครับ อันนี้1ที่2คือปลูกไม้ยืนต้นหลัก ครับ เป็นรั้ว ครับ ลักษณะที่เราเห็นซ้ายขวานี่ใช่ไหมพี่ ครับพี่ ไม่ใช่ซ้ายนะครับ ขวานี่คือเป็นพืชผักสวนครัว ผัก ไว้ ผลครัวครับ บริโภคในครัวเรือน ครับพี่ นะครับ ซึ่งแปลงนี้ที่เห็นเนี่ย ก็คือไม้เจริญเติบโตดีมาก ครับ นะครับเพราะว่ามีบ่อข้างหลังนั้นด้วยใช่ไหม ครับ แล้วก็มาถึงจุดนี้ ครับ จะมีเป็นแปลงไปไม้ยางนาปลูกไผ่สร้างหมนแทรกครับ ครับอย่างด้านนี้ก็เป็นแปลงผักนี่เป็นกระเจียวหวานครับเนี่ยปลูกครับกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งปลูกไว้ก็ออกดอกได้กินครับด้านนี้ ครับ ด้านนี้ก็เป็นแดดออกน้ำไหลก็เติมน้ำด้านหลังครับเนี่ยเป็นน้ำจากโซลาร์เซลล์เติมแปลงนาครับด้านนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามคลิปของนายโต้รุ่งนะครับสำหรับแปลงของพี่นายนะครับ ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยถ้าให้มองภาพรวมก็คือว่าที่ของพี่เขามีทั้งหมด38ไร่ ครับพี่ มีการแบ่งเป็นที่นาที่ปลูกข้าวประมาณ15ไร่ ครับพี่ แล้วก็มีการขุดบ่อขุด ครับ คลองนะครับ โดยรอบอีกประมาณ 30% ครับ นะมีปลูกไม้ยืนต้นนะครับ มีเลี้ยงปลาหมอด้วย ครับมีเลี้ยงปลาหมอ มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่มีความสมบูรณ์มากนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถที่จะติดต่อพี่นายเข้ามาชมสวนได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นายมาก แล้วก็พี่นายมีอะไรฝากกับทางเพื่อนๆที่เขากำลังดูคลิปอยู่ไหมครับพี่ในเรื่องของการทำเกษตร ก็เรื่องการทำเกษตรก็อยากฝากเรื่องให้ดูที่ความจำเป็นครับในการทำเกษตรความจำเป็นคือเกษตรหลักคือใช้น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เราจะต้องใช้ทุนในการลงทุนครับเพื่อบริหารจัดการน้ำให้ได้ก่อนครับ ถ้าเราไม่มีน้ำทุกอย่างก็จบครับ โอเค ฝากเรื่องน้ำเป็นหลักครับถ้าทำเกษตรครับเอาเรื่องน้ำให้ได้ก่อนครับ วันนี้ขอบคุณพี่นายมากครับพี่ ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ ครับ